เบลโรดทริปจากเมลเบิร์นไปซิดนีย์รวม 1,000 กว่ากิโลแวะหนึ่งในถนนที่สวยที่สุดในโลกแวะนอน3เมืองที่เบลไม่เจอคนไทยเลยแล้วที่พักคือสวยมากทุกคืนอะโคซี่สุดๆเป็นทริปแรกที่เบลแพลนเอาแบบกดซูมจาก Google Map สวยกว่าที่คิดว่าเยอะมากอันซีนจริงๆไปดูคลิปนี้กันวันนี้เราจะโรดทริปไปรูท Great Ocean Road นะคะเป็นรูทที่อยู่ระหว่างเมลเบิร์นแล้วก็ไปทางซ้ายเป็นรูทที่เขาบอกว่าเป็นการขับรถเลียบชายฝั่งที่แบบสวยสุดแห่งหนึ่งในโลกเลยมาดูกันว่าทริปนี้จะไปไหนบ้างนะจ๊ะแวะกินกาแฟนะคะหน้าโรงแรมคาเฟ่แบบตรงนี้น่ารักมากนะคะทุกคนมันอยู่ในย่าน CBD เลยแล้วก็พี่ๆคนพนักงานเป็นคนไทยด้วยใครปิดคาเฟ่นี้เลยทุกคนเสิร์ชมานะมาแล้วนะคะรถที่เราเช่าทริปนี้เป็นเกียร์คาร์นิวัลคือมา4คนนะแต่ว่าตัวกระเป๋าไม่พอขอโทษนะเบมันหนักขอโทษนะมันหนัก And you might think, what if I fall? Well, what if you don't? ถึงเมืองวารุณปอนแล้ว เราจะแวะโคสเป็นแบบซูเปอร์มาร์เก็ตในนี้โอเคถึงซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วเดี๋ยวเรามันมีวูเวิร์สตรงขวาซ้ายแล้วก็โคสคือตรงนี้มี2ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยเดี๋ยวจะไปซื้อแบบผลไม้มาน่ากินจังเลยอ่ะดูดิสรุปเมืองนี้นะคะชื่อวอนปอนอุ้ยอันนี้ข้าวแกงข้าวแกงเหรอข้าวแกงมาเลยก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูซูเปอร์มาร์เก็ตว่ามีอะไรขายบ้างนะคะที่นี่คือมันใหญ่มากมันมีเป็นห้างด้วยแล้วก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตมีซับเวย์มีบูสอะไรเงี้ยบูสคือน้ำผลไม้ปั่นน่ากินมากเลมอนชิคเก้นไก่แบบดูดีสุดๆอ่ะคือมันมีของสดอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยแบรนด์นี้อร่อยแบบนี้พร้อมกินอันนี้เหมือนจะแอบอันนี้ต้องอันนี้แต่อันนี้นิ่ม1 เหรียญนะทุกคนคือลูกละ23 บาทที่ไทยคือรุ่นอย่างเงี้ยลูกละ100ชีสเยอะมากแต่ว่าเราจัดกัวคาโมเร่ไปแล้วนะคะอยากกินมากเราอยากกินพี่บอกว่าอันนี้ที่ไทยอร่อยมากแต่แพงมากที่ไทยใช่แต่ที่นี่กิโลวานิลาที่นี่มันมีคาราเมลคัมโบแล้วก็พวกแอปเปิลสตรอเบอรี่ช็อตเค้กเราลองตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองโคแลกเป็นเมืองแบบเล็กๆที่เราขับผ่านมาระหว่างทางที่จะไปGreat Ocean Road จะไปแบบสวนสัตว์เมืองน่ารักมากแต่ว่าวันอาทิตย์คนมันจะน้อยๆหน่อยป่ะไม่ค่อยมีประชาชนเดินอะเมืองน่ารักมากตอนนี้ออสเตรเลียเตะบอลโลกใช่ตอนนี้เวลาบ่าย2เปิดไหมทีวีออสเตรเลียเตะเรามาออสเตรเลียตอนที่เขามีบอลโลกที่ออสเตรเลียแข่งกับตุรกีพอดีจริงๆเราควรแวะสักร้านเพื่อดูเขาเตะแต่ว่ามันไม่มีเวลาขนาดนั้นเนี่ยเดี๋ยวแสงมันจะหมดนะคะทุกคนไปกันต่อแต่ตอนนี้คืออีก13 นาทีเราจะถึงสวนสัตว์แล้วเราจะมีเวลาอยู่ในสวนสัตว์ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะกรุ๊ปทัวร์ทุกท่านคือสวนสัตว์มันจะเป็นฟิลเป็นสวนสัตว์เปิดเพราะว่าเขาจะเปิดให้เราไปเล่นกับแคนการูวาลาบีได้แล้วก็มีพวกแบบว่าตัวนกยูงอะไรที่เห็นในแบบค่าเข้าประมาณคนละ800 บาทไทยสวนสัตว์ปิด5 โมงเย็นนะคะซึ่งเราไปก็ประมาณ3 โมงแต่ว่าเราต้องรีบทำเวลาเพราะว่าเราจะต้องไปดูไอ้จุดแบบแลนด์มาร์คคือไอ้ทาวเวลให้ได้ก่อนซันเซ็ตเพราะว่าเราเที่ยวตอนหน้าหนาวซันเซ็ตมันจะแบบ5 โมงก็มืดแล้วเราไม่ควรจะแบบขับรถตอนกลางคืนนานเกินนะคะเพราะมันไม่ค่อยปลอดภัยเพราะว่าถนนต่างจังหวัดต่างประเทศมันจะไม่มีไฟทางจ้าถึงแล้วนะคะทางเข้าค่าเข้านะคะ4 คนบวกกับ feeding bag อาหารของน้องนะคะค่าเข้าคนละ37 ดอลนะคะ4 คนแล้วก็อาหารสัตว์คนละ 2.5 นี่นะคะโฮเกรนคนละ 2.5 ดอลเขาบอกว่ามีหลายอย่างมากนี่ตัวอะไรเนี่ยอีมูอัลปาก้าฮอร์สเราต้องเลือกแล้วแหละเพราะว่าเวลาเราจะโคอาล่าเราไปโคอาล่ากับแคนการูวาราบีเนี่ยมันมีป้ายบอกเราจะไปเขาเลี้ยงวอมแบทเหรอ
นั่นนกอีมูปะ เขาได้หมดเลย ใช่ใช่เข้าไปได้เลย มันเป็นเปิดไงไม่นี่เราอยู่ไหนก่อนแล้วโคราชจะเจอเป้าวันเนี้ยนี่ตอนนี้ยังไม่เจออะไรเลยทุกคน วาลาบี ไหนวาลาบี วาลาบีคืออะไร นี่ไง ไหนวาลาบีเดินไปก่อนไหมพวกเราอ่ะ ไม่ทางนู้นหมดแล้วที่รัก อ้าวแล้วเขาให้เราไปทางไหนอ่ะ นู่น นกยูง นะ ไม่เราเข้าไปได้นี่ไง เข้าเอ๊ะ เรื่องไม่อยากรักษา ทุกวงเนี่ย เราต้องไปดูโคอาล่าก่อนนี่ ทุกคนเต็มเลยดูสิ น่ารักอะทุกคน หมดแล้ว มันแบบน่ารักมากอะแต่ว่าอย่ามาแถวนี้คือใกล้มาก น่ารักนะแต่ว่าน่ารักอะดูสิขนตาสีขาว เขายาวอยู่แล้ว เฮ้ยบีน่ารักจังนะ นี่ มึกขี้ น่ารักอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในนี้ อันนี้คืออะไรคะ อันนั้นมีเล็กมีเดินเข้าไปดู นี่ไงหมาป่า เหมือนชิบะเลย เออใช่ หน้าเหมือนชิบะเหมือนชิบะจริงดูดิ เฮ้ยน่ารักเหมือนชิบะเลย นี่ไงตะกี้เรามาแล้วเรากำลังงงว่าตัวไหนจิงโจ้เนี่ยสองตัวเนี้ยจิงโจ้ใช่ไหมหนูคือจิงโจ้ใช่ไหมคะ แต่ว่าวาลาบีอะคือตัวเล็กๆนี่จิ๋วๆนี่รถต่อไปเราจะไป Travel of Poso นะคะ มันเป็นแลนด์มาร์คสำคัญสำหรับ Route Great Ocean Road เลย คือเบลเคยไปแล้วแหละที่เนี่ยมันสวยมากมันแบบ ถ้าให้อันดับท็อป 10 ที่เคยไปทั้งโลกทั่วโลกมาทั้งหมดอะที่เคยไปมา Travel of Poso เป็นวิวที่เบลรู้สึกว่าอยู่ในท็อป 10 ของเบลเลย เพราะว่าวิวมันอลังมากเพื่อนๆแล้วแสงมันแบบเหมือนมันเป็นฟิลย้อนแสงกับหินที่วางอยู่ตรงแบบทะเลอะแล้วมันสวยมากอะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูว่ารูปสมัยก่อนอะเป็นอย่างนี้ปรึมอันนี้คือเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วที่ไปรูทนี้มานะคะรอบนี้ก็จะไปอีกจ้าเดี๋ยวรอดูเพราะว่าแนะนำถ้าจะมา Travel of Poso เนี่ยต้องมาช่วงแบบซันเซ็ตใกล้ๆเพราะว่าถ้าเกิดเรามาพระอาทิตย์ตรงแบบเที่ยงอะมันจะไม่กระทบกับหินอะมันก็จะไม่ได้แบบอลังวิวมันก็จะไม่สวยขนาดนั้นเพราะฉะนั้นนี่แหละคือเวลาที่เหมาะสมเพราะว่าตอนนี้ 4 โมงละแล้วเราขับไปประมาณ 15 นาทีซันเซ็ตประมาณ 5 โมงพอดีเพราะว่าเราเที่ยวหน้าหนาวนะคะเราอาจจะได้เห็นวิวที่แบบสวยมากแล้ววันนี้ฟ้าเปิดฝนไม่ตกโอเครอดูค่ะนี่คือแมปนะคะคือเราอยู่ Travel of Poso คือตรงนี้แล้วเราขับมาใช่ไหมแล้วจริงๆมันมีเราสามารถนอนที่พอร์ตแคมเบลได้ถ้าใครจะนอนมันเป็นเมืองเล็กๆเนาะแต่ว่าเรานอนระหว่างทางตรงประมาณตรงเนี้ยที่พักเราประมาณตรงนี้ถ้าเกิดใครมีเวลานะคะรูทมันก็จะยาวมากคือมันจะมีพอยต์เยอะมากคือมีตรงนี้แล้วก็มี Two Mile Bay มีแบบ Boat Bay มีอะไรอีกแล้วคือที่สวยอีกอันนึงคือ Bay of Island นะคะซึ่งเราไม่น่า Bay of Island นี้ไม่น่าจะได้ไปเพราะว่าไม่ทันเนี่ยมันมีรูปด้วยมีThe Grotto รอบที่เราไปมาแล้วสวยมาก The Grotto เป็นเหมือนเป็นผาหินข้างในเป็นแบบเหมือนช่องลมลอนดอนบริดจ์ก็สวยลอนดอนบริดจ์จะเป็นเหมือนสะพานลอนดอนบริดจ์แหละแต่ว่าตรงกลางมันจะมีมันจะเคยมีหินแต่หินมันถล่มไปแล้วสวยมากทุกคนคือมาครั้งที่2เราก็ยังสวยอยู่ดีถ้าใครจะมาแบบ Great Ocean Road รูทนี้นะคะแนะนำอันนี้คือ The Must เพราะว่ามันเป็นสปอตที่สวยที่สุดแล้วในหินทุกอันที่เราขับผ่านมาล็อกนั่นแหละอันนี้คือ Castle Rock นะคะอุ๊ยท้องฟ้าสวยมากเดี๋ยวเราจะไปที่พักกันอยู่แถวๆ Apollo Bay คือ Apollo Bay เป็นเหมือนแบบเมืองเล็กๆที่มีร้านอาหารแล้วก็มีพวกซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เรานอนแถวๆนั้นประมาณ10 นาทีไม่ไกลที่พักเราแบบสวยมากคนรีวิวเยอะแล้วก็มันเป็นแบบฟิลบ้านเนาะเป็นบ้านมีอัลปาก้าด้วยที่พักเราแต่ไม่น่าเจอเพราะว่าวันนี้เราไปถึงก็มืดแล้วอะทุกคนมืดมาก
ใครจะมาเที่ยวหน้าหนาวนะคะ แนะนำให้เที่ยวเร็วหน่อยแบบตื่นเร็วอะไรเงี้ยเพราะว่า5 โมงกว่าฟ้ามืดตึ๊บแล้วเวลาขับรถตอนกลางคืนอะเวลาต่างประเทศเราไม่ควรที่จะขับรถตอนกลางคืนเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ใช่แบบบ้านเมืองของเรามันอาจจะต้องแบบว่าใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นโอเคถึงแล้วเมืองอัลพาโรเบย์เป็นเมืองที่เราแวะซื้อกับข้าวกับอะไรไม่มีเนี่ยมาแล้วมันมืดมากนี่เพิ่งจะ8 โมงออนมาเพิ่งจะ6 โมงเข้ามาแล้วก็แวะที่พักเลยครับไปอันนี้อร่อยชาวบี้ชิลลี่ไปโอเคครบแล้วมาแล้วที่พักเราจะมารุ้นว่าพรุ่งนี้เราจะเจออัลปาก้าไหมที่โรงแรมท่องพักถึงแล้วนะคะที่เช็คอินมารีเซพชันแต่อยู่ตรงไหนเอ่ย Barbecue Area on site right now ครับ เราลงไปอยู่ห้องแถบข้างล่างเลย อยู่ตรงริมหาดเลยป้าห้อง8เรา ใช่ ไปนี่นะคะเวลเปเปอร์โดยคุณโบ ส่วนพวกเราก็คือ กินเลยค่ะทุกคนกินได้แบบนี้เลย นี่เนื้อดิบที่อร่อยใช่ที่บอกแล้วมันเป็นดอกเกลือ อันนี้อร่อย อร่อย ทุกคนเรามาดูทานช้างเผือกนะคะ ที่โรงแรมของเรา เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูปรึ้งสวยมากข้างนอกคือ8 องศาหนาวมากใส่ชุดนอนแล้วอาบน้ำแล้วอะแปลพี่โบเข้าบ้านอรุณสวัสดิ์ทุกคนฟ้าสวยมากตอนเช้าดูดินี่คือวิวจากเตียงเราเลยนะสวยมากเช้านี้ก็คือต้มไข่ต่อไข่ลวกอาหารเช้าวันนี้นะคะเฮลตี้มากไข่ต้มอะโวคาโดสลัดคนเดี๋ยวเราจะย้ายเมืองนะคะขับจากเมืองอะพอลโลเบย์ไปเลกเอนทรานส์แต่เราจะแวะเมืองร้อนก่อนเป็นเมืองที่คนส่วนใหญ่เขาแวะกันเวลาเรามาโรดทริป Great Ocean Road เราจะแวะเมืองนี้เลยแล้วเมืองนี้ก็จะแวะแบบหาอะไรกินนิดหน่อยแล้วก็ค่อยขับยาวๆไปเลยคือเลกเอนทรานส์มันคือแบบ1/3ของทางที่จะไปถึงซิดนีย์เราก็เลยแวะเมืองนี้กันนะคะเพราะว่าเราจิ้มคือไม่ได้ดูรีวิวเลยอะเบลซูมแมปเอาแล้วก็จิ้มดูว่าแบบระหว่างทางตรงกลางมันควรจะไปนอนเมืองไหนแล้วมันก็เป็นเมืองชายทะเลที่สวยมากเมืองหนึ่งเรานอน Airbnb เนี่ยคืนถัดไปคืนนี้แหละคืนนี้นอน Airbnb เดี๋ยวเราดูว่าที่พักจะเป็นยังไงต้องรีบขับรถก่อนพระอาทิตย์ตกดินเพราะว่าตกเร็วมากจ้ะไปเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูอัลปาก้าก่อนที่พักเราตรงเนี้ยมันมีรีบเช็คเอาท์กันดีกว่าที่พักคือดีมากเป็นแบบวิวหาดแบบนี้เรามาตอนมืดแล้วเราเลยได้เห็นแค่วิวเช้าคร่าวๆแบบจะเช็คเอาท์นะคะอันนี้เป็นเตียงคู่แล้วก็ออกไปเป็นอย่างนี้เลยคือมันเป็น2 ห้องนอนอะทุกคนอันนี้ก็อีกห้องนอนหนึ่งนะคะซึ่งเละแล้วเดี๋ยวจะไปตามหาอัลปาก้าคือที่พักเนี้ยเรานอนเพราะว่ามันมีอัลปาก้าอยู่ที่พักเลยแต่ว่าเมื่อคืนเรามาดึกนะคะทุกคนก็เลยไม่เจออัลปาก้าแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราลองเดินไปดูตรงรีเซพชันจะมีไหมอัลปาก้าขับรถขึ้นไปแล้วกันมันไกลอะทุกคนโอเคเอาฟิตวันนี้เสื้อมาริเต้ไปกันเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางนะคะทุกคน arrange อยู่ว่าจะใส่พอไหมซึ่งพออยู่แล้วแหละเพราะว่ามันเหลือเฟือมากไม่เห็นมีอัลปาก้าเลย เสียใจมากทุกคนอัลปาก้าต้องมาแต่ไม่มีสักตัวแล้วเราก็ไม่เจอคนเลยตั้งแต่เช็คอินยันเช็คเอาท์ไม่มีใครเลยคือเขาก็ทิ้งกุญแจไว้ให้เรามาพักคือเราต้องเกือบ10,000เพื่อจะมาดูอัลปาก้าทุกคนเดี๋ยวแต่ไม่มีเราอาจจะมากันดึกแล้วเนาะเอามาแค่ตอนเย็นปะอัลปาก้าจะหลับแล้วโอเคไปค่ะไปกันต่อ Simple, simple, simple minds. I guess we'll take it one by one, baby, one.
คือยังไฟแดงอยู่เลย คือนี่ไม่แน่ใจว่าเขาทำถนนหรือว่ามันเป็นโค้งหักศอกเขาก็เลยเหมือนจัดสรรรถให้แบบว่าปลอดภัย รอสรุปไม่เขียวมีสีเขียวแล้ว ค่อนข้างคดเคี้ยวนะคะทิศทางแวะเมืองชื่อรอนนะคะ มาหาอะไรกินก่อนที่จะขับยาวไปเลคเอนทรานซ์ทุกคนจริงๆวันนี้เปิดนะคะเบลดูมาแล้วเรียบร้อย แต่ว่าร้านเครปที่เราปักบุตรมาเขาปิดทุกคนเศร้าเลย คือเมืองรอนอ่ะจะมีนกแปลกๆเยอะอยู่เป็นนกที่หาไม่มีในไทยอ่ะในไทยเลี้ยงแต่ที่นี่มันเป็นนกธรรมชาติเรามาเช้าไปนิดนึงนะคะร้านต่างๆเปิด 11 โมงส่วนใหญ่ในเมืองรอนนะตอนนี้ 10 โมงกว่าๆไม่เป็นไรก็ถือว่าแวะชิลๆ refresh ทุกคนเมืองรอนนะเป็นเมืองเซิร์ฟนะเพราะว่าตรงนี้มีขายที่เซิร์ฟแล้วก็มีให้เช่าพวกอุปกรณ์เซิร์ฟหมดเลยคือก็ว่าคลื่นมันแรงมากจนแบบคิดว่าเซิร์ฟน่าจะเหมาะมากเนี่ยมีแบบว่าให้เช่าเซิร์ฟนะคะ I keep tripping on myself, thinking you're my lover. I've been way too long. Honestly. นี่มาดูเรียลเอสเตทตรงนี้นะคะซื้อบ้านไหมที่นี่ เช่น อันนี้คือเท่าไหร่1,220 ล้านเอ้ย 30 อ่ะ ก็ไม่ได้แย่มากปะก็เทียบกับค่าของชีพเฮ้ยอันนี้สวยเลย4 ล้านเฮ้ยอันนี้เป็นมีแบบอพาร์ตเมนต์เป็นวิวนี้เลยนะเฮ้ยแต่อันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็คือล้านกว่าคือ20 กว่าล้าน3 ห้องนอนเลยนะโอเคเมืองร้อนนะคะจริงๆแล้วอ่ะใครอยากจะมาแวะกินข้าวคาเฟ่อ่ะก็แวะได้เพราะว่ามันอยู่ในรูทของ Great Ocean Road คนส่วนใหญ่เขาจะมาพักแบบมาพักเมืองนี้ก็ค่อยแบบขับต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้เรามาเร็วเกินอย่างที่บอกแล้วก็ร้านค้าก็ยังไม่ค่อยเปิดนะคะก็เป็นเมืองชายทะเลที่คนส่วนใหญ่เขามาเล่นเซิร์ฟกันเพราะว่าเขามีที่เช่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคลื่นมันค่อนข้างแรงนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าขับประมาณ5 ชั่วโมงเนาะคนขับไม่ใช่ฉัน5 ชั่วโมงไปเลคเอนทรานซ์เป็นเมืองที่เราไม่ได้ดูรีวิวเลยเพราะว่าเบลซูมแมปแล้วจิ้มเมืองระหว่างทางระหว่างซิดนีย์ไปเมลเบิร์นตรงไหนที่สามารถแวะพักได้อย่างละ3-4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง6 ชั่วโมงเนี่ยก็เลยเจอเลคเอนทรานซ์แล้วก็หา Airbnb แถวนั้นเลยค่ะแล้ว Airbnb วันนี้ก็น่ารักแล้วก็สวยเหมือนกันคือละประมาณ11,000หาร4 คนเดี๋ยวไปรอดูว่าเมืองเลคเอนทรานซ์จะมีอะไรแบบน่าสนใจบ้างแต่เท่าที่ดูก็จะมีเป็นเมืองตกปลาเป็นเมืองริมทะเลเหมือนเดิมเพราะว่าเราอะขับเรียบฝั่งไปเรื่อยๆเหมือนกันนะคะก็เดี๋ยวเราต้องผ่านเมลเบิร์นก่อนด้วยวันนี้เพราะว่าเราเลยเมลเบิร์นมาเพื่อมา Great Ocean Road เส้นนี้แล้วก็ต้องเลยเมลเบิร์นกลับไปเพื่อทะลุไปซิดนีย์ไปกลัวไปถึง Lake Entrance แล้วมืดเพราะว่า5 โมงก็มืดแล้วอย่างที่บอกเราก็เลยมุ่งตรงไปเลยค่ะอีก2 ชั่วโมงครึ่ง199 กิโลเมตรก็จะถึงที่พักของเราแล้วเป็นอีกเมืองนี้ชื่อว่า Lake Entrance ลงมาเติมน้ำมันนะคะเพราะว่าน้ำมันหมดสิ่งที่ชอบมากก็คือเช็ดกระจกรถค่ะเวลาเรามาปั๊มน้ำมันTo see you again. You only have a heart. ถึงแล้วเลย Entrance เมืองที่เราจะมานอนกันในคืนนี้นะคะทุกคนมาแล้วค่ะร้านที่จะมากิน ปิดเปิดชื่อ19 จูนถึง19 จูนอีก4 วันอีกแล้วแต่ว่าเดี๋ยวขอไปดูพีดีแกนก่อนได้ไหมมันยืนตรงนั้นเป็นตัวแบบว่านกพีดีแกนนี่นะคะรีวิวเยอะอยู่นะเป็นพันร้านชื่อโซดาฟิชมีออยสเตอร์ด้วยสวยนะเนี่ยร้านเนี้ยเกือบไปละนึกว่าปิดวายอันเนี้ยปิดโอ้ยสวยนะอันนี้คือปลา snapper นะคะก็คือเป็น1ในกระพงแดงแล้วก็อันนี้เป็นพาสต้ากุ้งฟิชแอนด์ชิพเพราะเมืองนี้ดังฟิชแอนด์ชิพมากแล้วก็อันนั้นเป็นคอรี่ย่างแบบยาวจังนี่ว่าไม่ได้ชื่อโซดาฟิชน่าจะชื่อซอร์ดาฟิชมากกว่ามันดูเป็นวลีมากกว่าเนาะห้องพักของเราในคืนนี้นะคะเป็น Airbnb คืนละประมาณ10,000เนาะ
น่ารัก เป็นแบบชิลๆได้เลย จิบๆ ห้องน้ำคิ้วมากทุกคนเป็นแบบว่า แต่มีห้องน้ำเดียวเนาะ complimentary ของเขานะคะเป็นมีไวน์ให้ด้วยโซคิวเนาะก็มีชีสให้ด้วย แล้วก็มีนมจากใครไม่รู้มาหนึ่งขวดมีเครื่องอบ มีเตา มีนี่ด้วยไมโครเวฟโอเคถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะซูเปอร์มาร์เก็ตไปหาอะไรกินเข้าบ้านพักเราเนาะ500 เมตรจาก Airbnb เราเวลา5 ทุ่มนะคะ เราก็ยังจะทำเนื้อกัน ส่วนดิฉันมาร์กหน้าแล้วกับจิบหอมมากพ่อบ้านที่สุดในโลกเลยพ่อบ้านอีกคนมาดูสวนหลังบ้านเรานะคะเขาบอกว่ามีอ่างจากุชิซึ่งมีเตาบาร์บีคิวให้ด้วยเดี๋ยวเราจะเดินทางไปอีกเมืองนึงนะคะชื่อเมืองนารูมาเนาะก็เดี๋ยวแวะปั๊มเสร็จแล้วก็ไปกันต่อประมาณ4 ชั่วโมงจากไลท์เอนทรานซ์ไปนารูมาแวะแบบว่าหาของกินเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะเป็นเหมือนแบบกรอสเซอรี่สโตร์เล็กๆเนาะมีอะไรบ้างมีขนมอ๋อมันมีสมูทตี้ด้วยทุกคนเบอร์รี่ช็อกโกบานาน่าเฮ้ยน่ากินอ่ะไปแล้วรสชาติก็เป็นแบบช็อกโกแลตบานาน่าแบบจางๆนิดนึงตอนนี้เราอยู่เอเดนนะคะ เป็นเมืองที่ระหว่างทางเหมือนกันเดี๋ยวจะแวะเข้าห้องน้ำจริงๆตอนแรกจะนอนเอเดนแต่ว่าพอคำนวณเวลาแล้วอะเอเดนมันจะแบบถึงเนี่ยจะถึงละขับประมาณเท่าไหร่3 ชั่วโมงกว่าปะก็เลยคิดว่ามันควรจะต้องไปนอนเมืองถัดไปอีกหน่อยเพื่อที่วันสุดท้ายอะจะถึงซิดนีย์แบบไม่ได้ขับเยอะเพราะฉะนั้นเราจะไปนอนนารูมาแทนเอเดนแต่แวะเมืองนี้ก่อนเมืองนี้เสียงนกร้องแบบได้เหมือนอุปกรณ์ทำเสียงดังมากอะคือ Public Toilet ที่ออสเตรเลียสะอาดหมดทุกที่เลยนะแบบเหมือนเขาช่วยกันรักษาความสะอาดดีมากเมืองนี้ก็คือสวยมากแลนด์สเคปสวยเป็นเหมือนเมืองริมชายฝั่งที่มีภูเขาด้วยซิดนีย์อีก458 โลนะคะเมืองนี้ใบไม้แดงที่ว่ามันไม่เปิดวันนี้อันนี้นะคะเขาก็ให้แมปมาที่พักเราคือเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่านอน4 คนอยู่ริมเลคเลยไม่ใช่เลคสิทะเลทุกคนวิวสวยมากเพราะว่าที่พักเราอ่ะมันเป็นแบบติดกับชายทะเลแบบนี้ตรงนั้นน่ะเรารีวิวที่พักเลยนะคะมีเตาบาร์บีคิวให้เอาไว้ย่างเนื้อแต่ว่าเราต้องจุดเองออกมันเป็นแก๊สแล้วก็ที่พักเป็นแบบนี้เป็น2 ห้องนอนนะคะคนเดี๋ยวเปิด 0.5 ให้นี่2 ห้องนอนก็จะมีห้องเป็น2 เตียงแต่ห้องน้ำในตัวทั้ง2ปะมีห้องน้ำ2 ห้องมีห้องน้ำ2 ห้องในตัวเลยห้องนี้เหมือนจะใหญ่กว่าหรือเปล่าห้องน้ำสวยมากเป็นแบบเห็นวิวทะเลเลยทุกคนมาแล้วค่ะร้านนี้นะคะดูเป็นฟิลสปอร์ตบาร์คือมันแบบเปิดอยู่ไม่กี่ร้านในเมืองอะวันนี้เราแต่งหน้าปรุงฟิลนู่นฟูดอยู่นู่นปากซิดมากเมนูแบบว่าก็เป็นฟิลเมดิเตอร์เรเนียนฟู้ดเนาะมีออยส์เหมือนเดิมออยสเตอร์
โอ้น่ากินมากทั้งหมดนี้$168ออสเตรเลียนะคะคือมีพวกทูน่าอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็ข้างบนเป็นฟิชแอนด์ชิพอันนี้เป็นพาสต้าพรอนทูนะ แต่ว่าเจอเปลือกหอยเข้าไปดูไม่อยากกินเลยค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะก็แวะมาซูเปอร์มาร์เก็ตตามสเต็ปเดิมแล้วก็มาทำกับข้าวกินเหมือนเดิมนะคะซึ่งเราอยากทำกะเพราเนื้อมากแล้วเบโซที่เป็นใบอ่ะมันไม่มีแต่มันมีเป็นต้นแบบเนี้ยต้นเบโซอ่ะก็ทำไมล่ะเท่าไหร่อ่ะ 3.5 เฮ้ยกลิ่นกะเพราเป๊ะโอเคกำลังกลับไปที่พักเหมือนมีเราคนเดียวในถนนเส้นนี้ตอนนี้เพิ่งจะ2 ทุ่มนะคะเมลเพรพนะคะ โดยต่างโบเบเบลเสร็จแล้ว พี่ทำเด็ดปะ เราเผ็ดอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนตื่นเช้ามากับวิวแบบนี้เป็นวิวทะเลเลยเนาะโอเคไปคุยรีเซพชันมาเมื่อเช้าเขาให้เลทเช็คเอาท์ได้ถึงเที่ยงเลยทุกคนเลิศเพราะว่าตอนแรก10 โมงแล้วว่าเขาจะให้จ่ายเพิ่มนะคะสรุปคือไม่ต้องไปกลับที่พักต่อเขาบอกว่าเราจะได้เห็นดอลฟินหรือเวลปลาวาฬอะได้ที่นี่เลยจากที่พักของเราเลยนะคะแต่เนี่ยเบลมาดูมองดูตั้งแต่เมื่อคืนละน้องก็ยังไม่เจอเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาแบบว่าเปลี่ยนถ่ายฤดูพอดีแล้วปลาวาฬพวกนี้มันจะอพยพเป็นแบบไมเกรตอะไรใดซึ่งไหนก่อนอพยพลูกมาหาหน่อยสินกร้องแล้วนกที่นี่คือแบบหน้าตาไม่เหมือนแบบที่ว่าเราคือเลี้ยงไปแล้วอะอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นนกธรรมชาตินะคะเสร็จแล้วมื้อเช้าของเราโดยที่เราไม่ได้ทำเลยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อย่างไม่ใช่เนื้อย่างเนื้อทอดแล้วก็ไข่ดาวที่มีทุกระดับความสุกและก็กระเพราเนื้อนะคะอ๋อเราทำอย่างเดียวคือหุงข้าวเมื่อคืนเท่านั้นแหละแล้วพริกน้ำปลาพี่โบ ให้มา พริกน้ำปลาของเด็ด แข่งกันอะ ที่พี่โบทำอันนี้คือเครื่องปรุงทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะของเราทั้งหมดแต่เราจะต้องทิ้งแล้วเพราะว่าเราจะเข้าซิดนีย์แล้วก็ไม่ได้ทำอาหารแล้วจะไปพักโรงแรมแทนก็บายบายนะแพงด้วยนะเสียดายอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะออกเดินทางจากเมืองนารูมานะคะย้ายไปเข้าซิดนีย์แล้วfinally นะคะเราใช้เวลาขับจากเมลเบิร์นมาซิดนีย์ประมาณ15 16 17ประมาณ3 วันกว่าๆนะคะแล้วก็อีกประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งก็จะถึงซิดนีย์ของเราแล้วคือไม่รู้มีใครหาทำบ้างคือตั้งแต่แบบไปหารีวิวการท่องเที่ยวแบบขับข้ามจากเมลเบิร์นไปซิดนีย์ยังไม่มีคนไทยจะไม่เจอคนไทยรีวิวถ้าเจอก็บอกกันด้วยเจอแต่ฝรั่งรีวิวนะคะแต่เราก็ไม่ได้ตามดูค่ะเพราะเราอะซูมแมปแต่ละแบบในพื้นที่ในแผนที่เบลอะซูมแมปในแต่ละแผนที่เลยว่าตรงไหนควรแวะบ้างแล้วก็ซูมเมืองนั้นซึ่งเมืองเนี้ยเป็นแรนดอมที่เบลอะซูมมั่วๆจากแมปเลยว่าควรขับแค่5 ชั่วโมงพอแล้วก็ซูมว่าเมืองนารูมาคือเมืองนั้นใช่ก็เดี๋ยวแวะไปดูซีลร็อกก่อนเขาบอกว่าเป็นแบบสิงโตทะเลมาเกยตื้นตรงนี้นะคะประมาณ5 นาทีจากแบบที่พักเราเลยบ๊ายบายเดี๋ยวเราขึ้นรถกันดีกว่าไปเรากำลังไปซีลร็อกอุ้ยตรงนี้สวยมากมันเป็นแบบอ่าวพอดีเป็นเบย์อะไปดูว่ามีสิงโตทะเลให้เราเห็นหรือเปล่านะคะเขาแนะนำมาเฮ้ยมันสวยอ่ะมันเป็นแบบโขดหินอะน้ำใสมากทุกคนเราจะมาดูซีไลออนซึ่งมีคนมุงอยู่ไหนอุ้ยเต็มเลยเฮ้ยมันโผล่หน้ามาด้วยอ๋อไม่เหม็นเพราะว่าอยู่ในน้ำนี่ไงตรงนี้เกิดตื้นอยู่เล่นน้ำมันอยู่เดินมาอีกหน่อยนะคะน้องหันหน้ามาด้วยอันนี้กำลังดมอะไรอยู่ก็ไม่รู้ดูสิ วันนี้บอกไม่เอาไง ตัวเมียนะ แล้วหรือ ตามทุกคนเป็นซีไลออนธรรมชาติเลยอะน่ารักมากเลยไม่ใครสนใจแล้วตะกี้อะเห่าแล้วมีคนร้องตอบด้วย
เดี๋ยวเรากำลังจะไปทะเลที่เขาบอกว่าหาดทรายขาวที่สุดในโลกนะคะทุกคนในโลกเลยแบบบันทึกใน Guinness World Record ด้วยอยากรู้เหมือนกันว่าจะขาวสักแค่ไหนมันจะขาวแบบผงซักฟอกไหมแล้วก็น้ำสีสวยมากเพราะว่าดูในรูปมานะคะจากนี้ประมาณ1 ชั่วโมงมันก็คือทางที่เราจะไปซิดนีย์นั่นแหละทุกคนมันเป็นทางผ่านตอนนี้เราอยู่ในรัฐนิวเซาท์เวลส์แล้วนะคะมาหาดทรายทะเลบีชที่เขาบอกว่าเป็นทะเลที่มีหาดทรายสีขาวที่สุดในโลกเลยนะทุกคนในโลกอ่ะก็เลยขอมาเจิมซะหน่อยว่ามันขาวขนาดไหนนะคะมันจะขาวกว่าที่ไหนที่เราเคยไปบนโลกนี้หรือเปล่าแล้วก็ตรงนี้ชื่อว่า High Am Beach นะคะซึ่งมันไม่ได้เป็นแบบคนมันไม่ได้เยอะมากมันมีห้องน้ำสาธารณะให้ด้วยก็ปักบุตรมาได้เลย High Am Beach Parking นะมันอยู่ในอ่าวแถวๆแบบเจอวิสเบย์ก็คือเป็นเหมือนเลียบชายฝั่งที่อีก3 ชั่วโมงก็จะถึงซิดนีย์นะทุกคนถ้าใครที่บินมาลงซิดนีย์อ่ะก็จะนิยมขับรถเลียบชายฝั่งมารูทนี้เป็นรูทที่คนซิดนีย์นิยมขับมาแบบใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยจากซิดนีย์เนาะแต่เราอ่ะขับมาจากเมลเบิร์นเลยจ้ะเป็นยังไงหาทำมากใช้เวลาขับ3 วันอ่ะนี่นะคะนอกขาวอยู่นะมีก็คือสีขาวแล้วก็ละเอียดนะคะทุกคนแต่นี่คิดว่าที่ไทยอ่ะภาคใต้อ่ะก็จะมีทรายที่สีขาวแล้วก็ละเอียดแบบนี้เหมือนกันสรุปนะคะรู้สึกว่ามันขาวจริงแล้วมันก็ติดอันดับจริงๆแต่รู้สึกว่าที่ไทยก็ยังมีหาดทรายที่มันขาวประมาณนี้เหมือนกันแต่ว่ามันไม่ค่อยมีที่กินที่อะไรอาหารเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไปแวะแบบเจอวิสเบย์ที่เป็นที่หลักมากกว่าแต่อันนี้มันเป็นเหมือนทางผ่านเรานิดหน่อยนะคะงั้นเราก็มุ่งตรงไปซิดนีย์เลยดีกว่าไปจบบริบูรณ์ด้วยการเติมน้ำมันก่อนไปคืนรถนะคะตอนนี้ถึงซิดนีย์แล้วนะคะก็ขับรถมากว่า1,000 กิโลเลยจากเมลเบิร์นก็เริ่มจากเมลเบิร์นใช่ไหมขับออกไปเที่ยวรูท Great Ocean Road แล้วก็พักที่อัลพาโลเบย์ก่อนไปนอนคืนที่2ที่เรียกว่า Lake Entrance นะคะแล้วก็ล่าสุดเป็นเมืองนารูมาคือเป็นโรดทริปที่เบลอะไม่ได้ดูรีวิวเลยแล้วเบลซูมจากแมปคือแบบว่าเราต้องขับเวลากี่ชั่วโมงแล้วก็จะแวะพักเมืองไหนบ้างเมืองไหนน่าสนใจมากคือเขาบอกเลยเป็นเมืองที่ไม่แมสเลยเพราะเราไม่เจอนักท่องเที่ยวในเมืองนั้นเลยนะคะแต่ว่าธรรมชาติสวยมากจริงๆมันเป็นเมืองทะเลธรรมชาติสวยอย่างนารูมาก็คือแบบสวยแต่ว่าเสียดายที่เราไม่ได้เห็นอัลปาก้าตอนแรกคือที่พักเราอ่ะที่คืนแรกอ่ะมันจะต้องมีอัลปาก้าแต่ไม่เจอแล้วก็คือสุดท้ายที่เราพักอ่ะมันจะต้องมีคนบอกว่าเห็นโลมาเห็นเวลอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่เจอไม่เป็นไรจบทริปรถทริปเมลเบิร์นไปยังซิดนีย์นะคะใช้เวลาแบบประมาณ4 วันอะไรเงี้ยแต่เราไปนอน Great Ocean Road มาก่อนด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะพาทุกคนไปเที่ยวซิดนีย์แยกเนาะเป็น EP แยกเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะคะใครชอบคลิปแบบนี้นะคะอยากให้ไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวไหนก็คือออสเตรเลียมันมีหลาย EP แน่นอนอันนี้ก็คือเป็นแค่ทริปคือจะบอกว่ายังไม่เจอใครทำรีวิวข้ามเมืองแบบนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะบินกันไปทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาจากเมลเบิร์นไปซิดนีย์ค่อนข้างใช้เวลาบินมันไม่กี่ชั่วโมงถึง 1-2-3 ชั่วโมงประมาณนี้ไม่แน่ใจว่ากี่ชั่วโมงคือใกล้มากแต่ถ้าขับรถมันใช้เวลาแบบ1,000 กว่ากิโลต้องแบ่ง 2-3 วันขึ้นไปเนี่ยขับที 5-6 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นนะถ้าใครอยากเสพบรรยากาศต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยโอเคค่ะทุกคนไปละบายบายเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าคลิปต่อไปกันได้เลยฝาก subscribe กันด้วยนะคะ